นี่นะครับ Sound Canvas Roland SK 888อันนี้ก็ปุ่มต่างๆครับอันนี้ก็ช่องเสียบพอร์ตต่างๆยังใช้งานได้ดีครับไฟเข้าปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านหลังปิดเปิดนี่นะครับหน้าจอชัดนะครับหน้าจอชัดนี่ครับใช้ได้ปุ่มใช้ได้ทุกปุ่มครับนี่นะฮะนี่ครับใช้ได้ทุกปุ่มนะครับผมนี่ก็ปุ่มต่างๆเนี่ยฮะเห็นไหมครับอันนี้ก็สภาพคือดีมากอะครับผมนี่ก็เนี่ยปุ่มนี้ก็ยังแบบแน่นมากเลยนะครับแน่นพวกนี้ก็เนี่ยกดดังแป๊กแป๊กแป๊กดีเลยดูด้านหลังครับด้านหลังนี่เนียนกิ๊บเลยครับไม่มีรอยถลอกเลยครับนี่มันจะมีเลอะๆตรงนี้อันนี้ไม่ใช่รอยนะเนี่ยอันนี้แค่เลอะๆเช็ดก็ออกครับสภาพใหม่มากขีแน่นนี่ครับใช้ได้ทุกทีทัชชิ่งดี